ปิดหอขอจ้าจ้าใช่ไหมคะถ้าไม่รู้ป้านั่งจำจริงนะหอยทอดก็มีนะเห็นหน้าเห็นแต่หลังเลยคนสวยไม่ค่อยชอบออกสื่อนี่เขาปิดหอขอถ่ายแล้ว